กดกล้องถ่าย อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆของเราอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ